สวัสดีค่ะทุกท่านเรื่องราวที่แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องจะกล่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวรวมตอนเหตุการณ์สุดแปลกในสมัยพุทธกาลให้ฟังกันยาวๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ขโมยดวงในสมัยนั้นเหตุการณ์ภิกษุณีสุภาควักลูกตาท้าทายความรักยารักษาเด็กตายให้ฟื้นที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้เป็นปริศนาธรรมและ7สิ่งที่เกิดมาพร้อมหน้าที่อันใหญ่ยิ่งให้แด่พระพุทธเจ้าค่ะเหตุการณ์เหล่านี้จะสนุกและมีประโยชน์สาระยังไงไปรับชมกันค่ะวันนี้นำเรื่องพราหมณ์หัวขโมยผู้มีความรู้ลักษณะของสิริหรือเรียกว่าผู้มีดวงชะตาชีวิตที่ดีมาขโมยดวงของอนาถบิณฑิกเศรษฐีและจะสำเร็จหรือไม่นั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสเหตุการณ์นี้อย่างไรไปรับฟังกันค่ะกับแสงธรรมนำใจเล่าเรื่องสุทัตตเศรษฐีเป็นชาวสาวัตถีแคว้นโกศลเขาเป็นคนมีอัธยาศัยชอบให้ทานชอบสงเคราะห์ผู้อื่นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆเมื่อเจริญเติบโตเป็นหนุ่มก็ช่วยบิดาทำการค้าขายหารายได้เข้าครอบครัวเมื่อบิดาล่วงลับสุทัตตะก็ได้สืบทอดตำแหน่งเขายิ่งเป็นทานบดีคือผู้เป็นใหญ่ในการให้ตั้งโรงทานช่วยเหลือคนยากไร้ด้วยตนเองคนทั้งหลายจึงเรียกท่านสุทัตตเศรษฐีว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีคือผู้ให้ก้อนข้าวแก่คนไร้ที่พึ่งหรือคนอนาถาค่ะซึ่งเป็นชื่อที่เขาเคยตั้งความปรารถนาไว้ในอดีตเศรษฐีรู้ข่าวว่าโลกมีพระพุทธเจ้าแล้วนั้นในครั้งที่เดินทางไปทำกิจธุระที่กรุงราชคฤห์แคว้นมคธและแวะพักที่บ้านพี่เขยซึ่งกำลังจัดเตรียมถวายมหาทานแด่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ค่ำนั้นเขาพักอยู่ในเรือนและลุกขึ้นตอนยังไม่สว่างคิดว่าสว่างแล้วและเดินเข้าไปยังป่าสีตะวันซึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่เข้าเฝ้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นพระอริยโสดาบันก่อนกลับสู่บ้านที่กรุงสาวัตถีเศรษฐีได้กราบทูลว่าตนเองจะสร้างเสนาสนะถวายถ้าเสร็จแล้วจะส่งคนมากราบทูลให้เสด็จไปทรงรับและประทับจำพรรษาที่กรุงสาวัตถีกรุงสาวัตถีอยู่ห่างจากกรุงราชคฤห์ประมาณ45โยชน์ระหว่างเดินทางกลับเศรษฐีสละทรัพย์จำนวนมากให้สร้างวิหารไว้ทุกๆกึ่งโยชน์ให้ชนทั้งหลายได้แวะพักและบอกข่าวว่าเส้นทางนี้พระพุทธเจ้าจะเสด็จผ่านเมื่อตนเองสร้างอารามเสร็จพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปสาวัตถีโดยเส้นทางนี้หมดทรัพย์ไป100,000 กหาปณะและสิ่งของมีค่าอีก100,000 กหาปณะถึงสาวัตถีแล้วนั้นเศรษฐีได้ซื้อที่ดินของเจ้าเชตกุมารสร้างเสนาสนะเชตวันมหาวิหารเมื่อสร้างวิหารเสร็จแล้วส่งคนไปกราบทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าเสด็จมาทรงรับพระวิหารระหว่างที่พระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จมาเศรษฐีก็สละทรัพย์บริจาคทานต่างๆแก่ชนทั่วไปผู้เข้ามายังโรงทานในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาทรงรับและประทับจำพรรษาพร้อมกับหมู่สงฆ์อารามแห่งนี้เศรษฐีตั้งตามชื่อของเจ้าชายอารามจึงชื่อว่าเชตวันแต่คนก็รู้กันดีว่าสร้างโดยท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนับแต่นั้นท่านเศรษฐีก็ทำทานทุกๆวันเป็นประจำสำหรับรองรับภิกษุอื่นๆที่เข้ามาฉันในเรือนเศรษฐีใช้จ่ายทรัพย์เพื่อการกุศลและการสงเคราะห์คนยากไร้อย่างไม่เคยขาดเช่นคราวที่หลานสาวร้องให้เพราะตุ๊กตาแตกเธอคิดว่าตุ๊กตาตายเศรษฐีปลอบใจหลานสาวด้วยการทำบุญอุทิศให้ตุ๊กตาส่วนนางบุรคณเทวีและพวกทาสก็ปลอบใจหลานด้วยการถวายทานเช่นกันพวกเขาทำทานติดต่อกันนานถึง3 เดือนจากความมั่งคั่งสู่ความอัตคัดแต่กิจการงานบุญยังดำเนินต่อไปการที่เศรษฐีตั้งโรงทานทำการกุศลจำนวนมากทำให้ทรัพย์ร่อยหรอลงอย่างมากจนเศรษฐีต้องส่งคนไปทวงเงินที่พวกพ่อค้ากู้ยืมไปแต่พวกพ่อค้าก็ยังผัดผ่อนอยู่เศรษฐีต้องคุมคนงานให้ไปขุดทรัพย์ที่บิดาเคยบอกว่าฝังอยู่ริมแม่น้ำไป
ไปถึงก็พบว่าน้ำได้กัดเซาะดินและพัดพาเอาหม้อที่ใส่ซับไว้หายไปในแม่น้ำเศรษฐีต้องสั่งให้คนในเรือนปรับตัวด้วยการนำข้าวปลายเกรียนมาหุงมีน้ำผักเป็นกับแกล้มให้ทุกคนใช้ผ้านุ่งผ้าห่มที่นอนและเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างเดิมๆไปก่อนไม่มีเงินซื้อของใหม่ๆเข้ามาแม้จะมีชีวิตลำบากขึ้นเศรษฐีก็ยังให้ทานโดยทานที่ถวายแก่ภิกษุภิกษุณีที่เข้ามาในเรือนก็คือข้าวหุงจากปลายข้าวมีน้ำผักเป็นกับวันหนึ่งเศรษฐีเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าตรัสถามว่าท่านคหบดีในเรือนของท่านยังให้ทานอยู่หรือเศรษฐีทูลตอบว่ายังให้อยู่พระพุทธเจ้าข้าแต่ทานนั้นเศร้าหมองไม่ประณีตเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้ข้าพระองค์ถวายข้าวปลายเกรียนกับน้ำผักพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านคหบดีท่านไม่ควรคิดว่าให้สิ่งที่เศร้าหมองเลยเพราะถ้ามีจิตประณีตทานที่ให้แก่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายย่อมไม่เรียกว่าให้สิ่งที่เศร้าหมองทานนั้นย่อมมีผลมากเนื่องจากได้ให้แก่ผู้เป็นเนื้อนาบุญแล้วนั้นอันหนึ่งการที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาบางครั้งและมีภิกษุภิกษุณีผู้มีศีลเข้าออกเป็นนิดทำให้เทวดาที่อยู่ประจำซุ้มประตูทั้ง7ต้องลงมาอยู่บนพื้นดินจะได้สถิตบนซุ้มประตูก็เฉพาะตอนที่ไม่มีพวกท่านเข้าออกเทวดาผู้อยู่ที่ซุ้มประตู6ซุ้มจาก7ซุ้มมีความยินดีปรีดาที่ได้อยู่ใกล้ชิดมนุษย์ผู้มีศีลทำให้ได้พบเห็นได้ฟังธรรมจากผู้มีศีลเมื่อเห็นท่านเศรษฐีมีความเป็นอยู่ลำบากก็ทุกข์ใจมีเพียงเทวดาประจำซุ้มประตูที่4เท่านั้นไม่ได้เกิดความยินดีที่ผู้มีศีลเข้าออกแต่กลับยินดีที่เห็นเศรษฐียากจนลงจะได้ไม่มีภิกษุเข้าออกตนเองจะได้อยู่บนซุ้มประตูอย่างสบายก่อนหน้านั้นเทวดาตนนี้ได้ขอร้องให้เทวดาผู้ทำหน้าที่มหากัมมันติกะคือเทวดาอำนวยการแก่เทวดาด้วยกันค่ะช่วยไปบอกให้เศรษฐีเลิกบริจาคเสียทีเพราะทรัพย์จะหมดอยู่แล้วแต่ถูกเทวดานั้นขับไล่ว่าท่านเป็นเทวดาอันธพาลเศรษฐีสละทรัพย์ลงในพระศาสนาที่สอนให้ออกจากความทุกข์ถ้าท่านเศรษฐีจะมาจับตัวเราแล้วตัดเอามวยผมของเราไปขายนำเงินมาบริจาคเราก็ยินดีให้เศรษฐีทำท่านจงกลับไปเถิดเทวดาตนนี้ก็ยังไม่ลดละความพยายามในการที่จะทำให้หมู่ภิกษุออกไปให้พ้นเรือนเพื่อตนเองจะได้อยู่ในวิมานซุ้มประตูอย่างสุขสบายคืนหนึ่งก็เข้าไปแสดงตนให้ลูกชายเศรษฐีเห็นอานุภาพแล้วบอกให้ไปช่วยเตือนบิดาให้เลิกทำบุญเถิดเพราะมีความยากจนรออยู่แต่ก็ถูกบุตรชายของเศรษฐีขับไล่กลับออกมาอีกถึงการที่เศรษฐียากจนลงเทวดาตนนี้คิดว่าตอนที่พวกเขายังร่ำรวยอยู่เราพูดอะไรไปพวกเขาย่อมไม่ฟังตอนนี้พวกเขายากจนการนี้แหละเหมาะที่เราจะไปพูดกับตัวเศรษฐีเองเลยเขาจะได้ปิดบ้านเลิกทำบุญเสียทีคืนวันนั้นเทวดาจึงเข้าไปแสดงตนในห้องนอนของเศรษฐียืนรออยู่เหนือพื้นทำแสงสว่างทั่วห้องเศรษฐีตื่นแล้วถามว่าท่านเป็นใครเราคือเทวดาสถิตอยู่ณซุ้มประตูที่4มาแสดงตัวเพราะความหวังดีต่อท่านเศรษฐีกล่าวว่าขอท่านเทพจงบอกมาเถิดเทวดาจึงให้โอวาทว่าท่านมหาเศรษฐีท่านเคยคิดถึงอนาคตของบุตรธิดาบ้างไหมท่านนำทรัพย์จำนวนมากทิ้งลงในศาสนาของพระสมณโคดมทำให้ตัวท่านและบุตรธิดาตกอยู่ในความยากจนท่านบริจาคเกินประมาณและทิ้งการค้าขายวันนี้ท่านเป็นอยู่อย่างอัตคัดก็ยังปล่อยให้พระสมณโคดมและสาวกเข้ามาในเรือนทรัพย์ที่พวกสมณะนำออกไปใครๆก็ไม่อาจนำกลับมาให้ท่านได้ตั้งแต่วันนี้ไปท่านอย่าได้ไปหาพระสมณโคดมเลยและอย่าให้พวกสาวกของพระสมณโคดมเข้ามาในเรือนแห่งนี้เลยสิ่งที่ท่านควรทำในเวลานี้อย่างยิ่งก็คือฟ้องร้องทวงทรัพย์ที่คนยืมไปและจงกลับมาทำการค้าขายอย่างเดิมเถิดเศรษฐีผู้เป็นพระอริยโสดาบัน
ผู้มั่นคงในพระรัตนตรัยและมีศรัทธาสละบริจาคฟังจบแล้วกล่าวว่านี่เป็นโอวาทที่ท่านแสดงตนเพื่อบอกแก่ข้าพเจ้าหรือเทวดาตอบว่าใช่แล้วระหวังดีเศรษฐีกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงทำให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มั่นคงมีศรัทธาไม่คลอนแคลนทำให้ศรัทธาของข้าพเจ้าตั้งมั่นดุจขุนเขาข้าพเจ้าสละทรัพย์ลงในคำสอนที่นำออกจากทุกข์ท่านเป็นเทวดาที่แนะนำสิ่งที่ไม่สมควรไม่มีมารยาทไม่มีศีลเป็นกาลกิณีผู้ตัดรอนคำสอนข้าพเจ้าไม่ต้องการอยู่ร่วมเรือนกับท่านท่านจงออกไปจากเรือนของข้าพเจ้าเถิดเมื่อเทวดาถูกขับไล่ไร้ที่อยู่จึงได้มาขอความช่วยเหลือจากท้าวสักกเทวราชท่านตรัสแนะให้ทำคุณไถ่โทษท่านเศรษฐีจึงกลับมาร่ำรวยดั่งเดิมข่าวที่ท่านเศรษฐีกลับมาร่ำรวยเพราะมีเทวดาทำคุณไถ่โทษและเศรษฐียังเป็นสหายรักกับเทวดาด้วยแพร่กระจายไปพราหมณ์คนหนึ่งมีความรู้ลักษณะของสิริก็คือมงคลหรือมิ่งขวัญประมาณว่าดวงค่ะได้ยินข่าวแล้วคิดว่าการที่เศรษฐียากจนแล้วกลับร่ำรวยไม่น่าจะเป็นเพราะเทวดาช่วยแต่เป็นเพราะเขามีสิริอยู่ในเรือนถ้าเราได้สิรินั้นมาเราก็จะร่ำรวยเหมือนเขาเราต้องทำเป็นไปเยี่ยมเขาแล้วฉวยโอกาสขโมยสิริมาเป็นของเราเสียพราหมณ์นั้นไปที่บ้านแล้วขอพบเศรษฐีที่บ้านท่านเศรษฐีให้การต้อนรับแล้วถามว่าท่านพราหมณ์มาหากระผมมีเรื่องอะไรให้ผมช่วยหรือพราหมณ์ตรวจดูจนทั่วเรือนก็พบว่าสิริไปอยู่ที่หงอนไก่ตัวสีขาวจึงกล่าวขอไก่ท่านมหาเศรษฐีข้าพเจ้าสอนมนต์แก่พวกมานพ500 คนแต่พวกเราลำบากเพราะมีไก่ตัวหนึ่งขันไม่เป็นเวลาทำให้พวกเราตื่นช้าบ้างเร็วบ้างจึงอยากจะขอไก่สีขาวตัวนี้โปรดให้ข้าพเจ้าเถิดในขณะที่ท่านเศรษฐีกล่าวคำว่าให้เท่านั้นสิริก็เคลื่อนจากหงอนไก่ไปประดิษฐานอยู่ที่ดวงแก้วมณีซึ่งวางอยู่บนหัวนอนพราหมณ์เห็นแล้วเราไม่ได้เอาไก่มากินแต่เราจะเอาสิริที่ไก่สิรินี้ซะแล้วมาอยู่ที่ดวงแก้วท่านเศรษฐีเราขอดวงแก้วดวงนั้นเราอยากได้จังเลยดวงแก้วดวงนี้เผื่อว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการสอนมานพสอนนักเรียนเอาเลยข้าพเจ้าให้แก้วมณีแก่ท่านเอาเถอะพอยกแก้วมณีให้สิริก็หนีอีกเคลื่อนจากแก้วมณีไปประดิษฐานอยู่ที่ไม้ซึ่งวางอยู่บนหัวนอนพราหมณ์ก็ขอไม้นั้นจากท่านเศรษฐีอีกเอาไปเลยสิริก็เคลื่อนออกจากไม้ไปประดิษฐานอยู่ที่ศีรษะภรรยาท่านเศรษฐีพราหมณ์คิดว่าจะไปขอภรรยาท่านเศรษฐีคงไม่ได้เลยยอมบอกความจริงว่าท่านเศรษฐีการที่ข้าพเจ้ามาเรือนของท่านความจริงด้วยความสุจริตใจเลยว่าจะมาขโมยสิริจากท่านข้าพเจ้าได้เห็นสิริของท่านประดิษฐานอยู่ที่หงอนไก่เมื่อท่านให้สิ่งนี้แก่ข้าพเจ้าสิริก็เคลื่อนไปที่แก้วมณีเมื่อท่านให้แก้วมณีสิริก็เคลื่อนไปที่ไม้บนหัวเตียงเมื่อท่านให้สิริก็เคลื่อนไปอยู่ที่ศีรษะของภรรยาของท่านข้าพเจ้าจึงคิดได้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใครๆไม่อาจสละได้จึงไม่สามารถขโมยสิริของท่านไปได้เราหมดสิทธิ์เพราะสิริต้องอยู่ได้ด้วยบุญแล้วพราหมณ์นั้นได้อำลาท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีไปด้วยจิตใจห่อเหี่ยวท่านเศรษฐีคิดว่าจะกราบทูลเหตุการณ์เรื่องพราหมณ์จะมาขโมยสิริแล้วไม่สามารถเอาไปได้นี้ให้พระพุทธองค์ทรงทราบจึงไปยังวัดพระเชตวัน ท่านเศรษฐีได้ถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกราบทูลเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระพุทธองค์ทรงทราบพระบรมศาสดาทรงสดับเหตุการณ์นั้นแล้วพูดกับท่านเศรษฐีว่าไม่ใช่แต่ในบัดนี้ที่สิริของบุคคลอื่นจะหนีไปแม้ในการก่อนสิริที่บุคคลผู้มีบุญน้อยทำให้เกิดขึ้นแล้วยังหนีไปยังแทบเท้าบุคคลผู้มีบุญมากกว่าวันนี้แสงธรรมนำใจเล่าเรื่องขอนำเสนอเรื่องราวอันน่าทึ่งน่าเหลือเชื่อที่
ที่คุณอาจไม่เชื่อในสมัยพระพุทธเจ้าภิกษุณีผู้มีความงามเป็นเลิศแต่ยอมควักลูกตาเพื่อท้าทายความรักของชายหนุ่มคนหนึ่งเพราะอะไรทำไมภิกษุณีรูปนี้ถึงทำเช่นนี้และในความโหดร้ายนี้จะแฝงไปด้วยหลักธรรมอะไรนั้นไปรับชมกันค่ะนางสุภาเป็นบุตรสาวของพราหมณ์คนหนึ่งในกรุงราชคฤห์เธอเป็นหญิงมีรูปโฉมสวยงามบิดามารดาจึงตั้งชื่อว่าสุภาเมื่อเจริญวัยแล้วมีศรัทธาถึงรัตนะนางชอบฟังธรรมบ่อยๆและพิจารณาด้วยปัญญาแล้วเห็นทุกข์ในสังสารวัฏเห็นโทษในกามในการครองเรือนเห็นทางเกษมคือเนคขมมะนางขออนุญาตบิดามารดาบวชเป็นภิกษุณีระยะแรกพวกท่านก็คัดค้านไม่เห็นด้วยกับการที่ลูกสาวคนเดียวจะไปอยู่นอกสายตาพ่อแม่ครั้นเห็นธิดาแสดงความตั้งใจจริงในการบวชจึงยอมอนุญาตสุภาบวชเป็นภิกษุณีแล้วขณะอยู่ในวัยสาวนั้นท่านบวชในสำนักของพระมหาประชาบดีโคตมีความที่มีศรัทธาดีทั้งมีอุปนิสัยถึงพร้อมท่านเจริญวิปัสสนาอยู่เพียง2-3 วันเท่านั้นก็บรรลุอนาคามิผลเป็นพระอนาคามีวันหนึ่งพระสุภาเถรีเดินออกจากอารามภิกษุณีตั้งอยู่ในส่วนหนึ่งของพระเวฬุวันไปยังชีวกัมพวันวิหารอารามที่หมอชีวกสร้างเพื่อพักผ่อนกลางวันขณะนั้นหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งเดินสวนทางมาเห็นใบหน้าของท่านแล้วเกิดจิตรักใคร่ชอบใจจึงหยุดยืนขวางทางพระสุภาหยุดเดินเงยหน้าขึ้นไปมองหนุ่มคนนั้นรู้ว่าเขาเกิดราคะกลุ่มรุมจิตใจอยู่จึงถามว่าเราทำอะไรผิดต่อท่านหรือท่านจึงมายืนขวางหน้าเรารู้ไหมเขาห้ามผู้ชายมาถูกต้องเนื้อตัวของผู้หญิงที่บวชท่านมาขวางทางของเราผู้มีบทอันบริสุทธิ์ผู้เจริญไตรสิกขาจนสัมผัสกุศลที่บริสุทธิ์คือโลกุตระกุศลด้วยสิกขาที่พระสุคตเจ้าผู้เป็นพระศาสดาของเราทรงสอนไว้เหตุใดท่านผู้มีจิตใจขุ่นมัวมีทุลีคือราคะจึงมายืนขวางทางของเราผู้ปราศจากราคะไม่มีกิเลสที่เป็นดังเนินคือกิเลสเป็นดุจเนินสูงทำให้คนเดินทางเดินไปได้ช้าลงชายวัยรุ่นฟังแล้วกล่าวเชิญให้ท่านสนใจไปในกามารมณ์ว่าท่านยังเป็นสาวอยู่เลยรูปร่างหน้าตาก็งดงามท่านจะบวชไปทำไมเราไม่เห็นว่าจะมีประโยชน์อะไรแก่ท่านเลยทิ้งผ้ากาสาวพัดเถิดมาเถิดเรามาร่วมอภิรมย์กันในทับป่านี่แหละต้นไม้กำลังออกดอกบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมฤดูนี้ก็ไม่ร้อนเป็นฤดูฝนชุ่มฉ่ำเป็นฤดูที่เราสองคนควรจะมีความสุขกันการที่เราได้อยู่ร่วมกันดีกว่าการที่ท่านจะต้องอยู่คนเดียวเป็นไหนและท่านจะได้มีเพื่อนถ้าเจ้าไปในป่าเพียงลำพังคนเดียวมันน่าสะพรึงกลัวจะตายถ้าท่านยอมร่วมอภิรมย์กับเราท่านจะได้แต่งตัวสวยงามเหมือนตุ๊กตาและเหมือนกับนางเทพอัปสรเดินเที่ยวชมสวนจิตรลดาถ้าท่านยอมอภิรมย์กับเรากลางป่าเราจะยอมอยู่ใต้อำนาจของท่านผู้มีดวงตาดุจนางกินนรีและคนที่น่ารักกว่าท่านไม่มีเลยดอกบัวโผล่พ้นน้ำแล้วไม่มีมนุษย์คนใดเชยชมก็บานแล้วร่วงโรยไปฉันใดการประพฤติพรหมจรรย์ก็ฉันนั้นเรือนร่างและความงามของท่านก็เช่นกันถ้าไม่ให้ใครชมเชยก็จะแก่เท่าไปเปล่าพระสุภาฟังแล้วถามว่าในร่างกายที่จะต้องแก่ตายไปภายในกายก็เป็นดุจซากศพมีอะไรที่ท่านเห็นว่าเป็นแก่นสารบ้างโปรดบอกมาเถิดหนุ่มวัยรุ่นตอบว่าดวงตาของท่านเหมือนลูกเนื้อทรายนิ่งสงบสดใสมีประกายและเหมือนดวงตาของนางกินนรีที่ท่องเที่ยวไปตามภูเขาเราเห็นดวงตาของท่านแล้วเกิดความรักท่วมท้นใจทำให้เรารู้สึกรักท่านมากที่สุดในโลกพระสุภากล่าวว่าการที่ท่านต้องการอภิรมย์กับเราผู้เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าท่านกำลังเดินทางผิดเหมือนต้องการจะนำดวงจันทร์มาเป็นของเล่นหรือเหมือนต้องการจะกระโดดขึ้นไปยังยอดเขาสิเนรุเพราะอะไรเพราะเราไม่มีกามราคะเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าราคะเป็นอย่างไรเพราะเรากำจัดราคะแล้วด้วยอริยมรรคท่านจงไปเกี้ยวพาราสีหญิงผู้ไม่รู้ความจริงของเบญจขันธ์หรือหญิงที่ไม่ได้รับฟังคำสอนของพระศาสดาเถิดอย่ามาเสียเวลากับเราผู้รู้ความจริงเลย
เราเป็นสาวิกาของพระสุคตเจ้าดำเนินไปด้วยญาณคืออริยมรรคถอนลูกศรคือกิเลสได้หมดสิ้นไม่มีอาสวะกิเลสยินดีอยู่แต่ในเรือนว่างมีแต่คนโง่เท่านั้นที่ยึดเรือนร่างไร้แก่นสารว่าสวยงามคนที่ยึดอย่างนั้นก็เป็นเหมือนคนที่กำลังยึดพยับแดดว่าเป็นน้ำหรือคนที่ยึดต้นไม้ทองคำที่ปรากฏในความฝันว่าเป็นความจริงฉะนั้นดวงตานี้เป็นเหมือนก้อนครั่งที่วางไว้ในโพรงไม้กระบอกตามีต่อมดุจฟองน้ำตรงกลางดวงตามีน้ำตาและขี้ตาเกิดที่ดวงตานี้ท่านรู้ความจริงอย่างนี้แล้วท่านยังจะชอบดวงตาของเราอีกหรือไม่ชายหนุ่มผู้ถูกความกำหนัดกลุ่มรุมอยู่จึงกล่าวว่าเราก็ยังชอบดวงตาและปรารถนาจะอภิรมย์กับท่านอยู่ดีทันใดนั้นพระสุภาเถรีผู้มีดวงตางดงามก็ใช้มือควักดวงตาข้างซ้ายออกมาจากเบ้าตาแล้วยื่นส่งให้แก่เขาพร้อมกับกล่าวว่าเชิญท่านนำดวงตาของเราไปเถิดเราให้ท่านโปรดจงรับไปชายหนุ่มแล้วตกใจมากความรักความเสน่หามาลายไปพลันเขารีบหมอบกล่าวขอขมาว่าข้าแต่ท่านผู้ประพฤติพรหมจรรย์ขอความสวัสดีจงมีแก่แม่เจ้าเถิดข้าพเจ้าจะไม่ประพฤติอนาจารอย่างนี้กับใครๆอีกแล้วพระสุภากล่าวว่าจงรู้ไว้เถิดว่าการกระทบกระทั่งกับบุคคลเช่นเราตัวท่านก็เป็นเหมือนกำลังกอดกองไฟที่ลุกโชนอยู่ชายหนุ่มกล่าวว่าเหมือนจับอสรพิษร้ายขอท่านแม่เจ้าได้โปรดยกโทษให้กระผมด้วยเถิดเพื่อความสวัสดีของกระผมขอรับพระสุภายืนสงบนิ่งกล่าวว่าท่านจงมีความสวัสดีเถิดจากนั้นพระสุภาเถรีเข้าไปชีวกัมพวันวิหารเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาทันทีที่ท่านมองเห็นพระวรบุญลักษณะเห็นพระมหาปุริสลักษณะที่เกิดจากบุญที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสมมาดวงตาข้างซ้ายได้หายเป็นปกติท่านมองเห็นพระศาสดาด้วยในตาทั้งสองข้างแล้วเกิดปีติโสมนัสยิ่งในพระพุทธคุณขณะที่ยังยืนอยู่นั้นพระพุทธเจ้าทรงทราบวาระจิตของท่านแล้วทรงแสดงธรรมปฏิบัติให้ท่านได้บรรลุพระอรหันต์พระสุภาเถรีปรับจิตใจให้ปีติโสมนัสลดลงแล้วเจริญวิปัสสนาก็ได้บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ผู้ถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ถวายอภิวาทพระศาสดาแล้วกลับออกไปกามเป็นเครื่องผูกอันใดเกิดแต่เหล็กเกิดแต่ไม้ผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่กล่าวเครื่องผูกอันนั้นว่าเป็นเครื่องผูกอันมั่นคงเลยส่วนความยินดีของบุคคลผู้ยินดีแล้วในตุ้มหูแก้วมณีเป็นต้นด้วยและความเยื่อใยในบุตรและภรรยาด้วยผู้มีปัญญาทั้งหลายกล่าวความยินดีและเยื่อใยอันนั้นว่าเป็นเครื่องผูกอันมั่นคงที่จะฉุดสัตว์ลงสู่ที่ต่ำได้โดยแท้ซึ่งผูกไว้หย่อนๆแต่แก้ได้ยากสวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับแสงธรรมนำใจเล่าเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกุศโลบายและพระพุทธเจ้าทรงบอกยารักษาเด็กที่ตายแล้วให้ฟื้นให้แก่นางผู้เป็นแม่ข้อคิดดีมากๆเลยค่ะแต่จะด้วยเหตุอะไรนั้นและเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันค่ะพระกีสาโคตมีเถรีถือกำเนิดในสกุลคนเข็นใจในกรุงสาวัตถีนั้นบิดามารดาตั้งชื่อให้นางว่าโคตมีแต่เพราะความที่นางเป็นผู้มีรูปร่างผอมบอบบางคนทั่วไปจึงพากันเรียกนางว่ากีสาโคตมีในกรุงสาวัตถีนั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์สินเงินทองมากมายถึง40 โกติแต่ต่อมาทรัพย์เหล่านั้นกลายสภาพเป็นถ่านไปทั้งหมดเศรษฐีเกิดความเสียดายเศร้าโศกเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายสู้ผอมไปจากเดิมมีสหายคนหนึ่งมาเยี่ยมเยียนและได้ทราบสาเหตุความทุกข์ของเศรษฐีนั้นจึงแนะนำอุบายที่จะให้ทานเหล่านั้นกลับมาเป็นเงินเป็นทองดังเดิมว่าสหายท่านจงนำถ่านทั้งหมดนี้ออกไปวางที่ริมถนนในตลาดทำทีประหนึ่งว่านำสินค้าออกมาขายถ้ามีคนผ่านไปผ่านมาพูดว่าคนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น
แต่ท่านกลับเอาเงินทองมานั่งขาย ถ้าคนที่พูดนั้นเป็นหญิงสาวท่านก็จงสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้แล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดนั้นให้แก่เธอท่านก็จงอาศัยเลี้ยงชีพอยู่กับเธอนั้นแต่ถ้าคนที่พูดเป็นชายหนุ่มท่านก็จงยกธิดาของท่านให้แก่เขาแล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดให้แก่เขาโดยทำนองเดียวกันเศรษฐีได้ฟังสหายแนะนำแล้วเห็นดีด้วยจึงทำตามสหายแนะนำทุกอย่างประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาต่างก็พูดกันว่าคนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นแต่ท่านกลับมานั่งขายถ่านเศรษฐีตอบว่าก็เรามีแต่ถ่านอย่างเดียวสิ่งอื่นๆของเราไม่มีวันนั้นนางกีสาโคตมีเดินเข้าไปธุระในตลาดเห็นเศรษฐีแล้วนึกประหลาดใจจึงถามว่าคุณพ่อคนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นแต่ทำไมคุณพ่อกลับเอาเงินทองมาขายเหล้าเงินทองที่ไหนกันแม่หนูเศรษฐีกล่าวคุณพ่อก็ที่กองอยู่นี่ไงพูดแล้วนางก็กอบเต็มมือให้เศรษฐีดูทันใดนั้นเศรษฐีก็เห็นถ่านในกำมือของนางกลายเป็นเงินเป็นทองจริงๆจากนั้นเศรษฐีได้สอบถามถึงสถานที่อยู่และตระกูลของนางแล้วได้สู่ขอนางมาทำพิธีอาวาหมงคลกับบุตรชายของตนแล้วมอบทรัพย์40 โกตินั้นให้แก่นางทรัพย์เหล่านี้ก็กลับเป็นเงินเป็นทองดังเดิมนางได้อยู่ร่วมกับสามีจนมีบุตร1 คนในขณะที่บุตรของนางอยู่ในวัยพอเดินได้เท่านั้นก็ถึงแก่ความตายหน้าเศร้าหมองนางห้ามมิให้คนนำบุตรของนางไปเผาหรือไปทิ้งในป่าช้านั้นเพราะนางไม่เคยเห็นคนตายจึงอุ้มร่างบุตรชายที่ตายแล้วนั้นเที่ยวเดินถามตามบ้านเรือนต่างๆว่ามียารักษาบุตรของนางบ้างหรือไม่คนทั้งหลายพากันคิดว่านางคงจะเป็นบ้าจึงเที่ยวหายารักษาคนตายให้ฟื้นขึ้นมาผู้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาผู้มีปัญญาคนหนึ่งเห็นกิริยาของนางแล้วก็คิดว่านางคงจะมีบุตรคนแรกจึงรักบุตรมากและคงจะไม่เคยเห็นคนตายจึงไม่รู้ว่าความตายเป็นอย่างไรเราควรจะแนะนำทางให้นางดีกว่าจึงกล่าวกับนางว่าแม่หนูฉันเองไม่รู้จักยารักษาลูกของเธอหรอกแต่พระสมณโคดมขณะนี้ประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันพระองค์ท่านรู้จักยาที่รักษาลูกของเธอได้นางรู้สึกดีใจที่ทราบว่ามีคนสามารถรักษาลูกน้อยของนางให้หายได้จึงอุ้มลูกน้อยรีบมุ่งหน้าตรงไปยังพระวิหารเชตวันเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วทูลถามหายาที่จะมารักษาลูกของนางให้หายได้พระพุทธองค์รับสั่งให้นางไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดหยิบมือหนึ่งมาเป็นเครื่องปรุงยาแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่ได้จากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายมาก่อนเท่านั้นจึงสามารถใช้เป็นเครื่องปรุงยาได้พระศาสดาบอกยาให้ในดวงจิตของนางคิดว่าของสิ่งนี้หาไม่ยากนางอุ้มร่างลูกน้อยเข้าไปในหมู่บ้านออกปากขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดตั้งแต่บ้านหลังแรกเรื่อยไปปรากฏว่าทุกบ้านมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดทั้งนั้นแต่พอถามว่าที่บ้านนี้เคยมีคนตายหรือไม่เจ้าของบ้านต่างก็ตอบเหมือนกันอีกว่าที่บ้านนี้คนที่ยังเหลืออยู่นี้ยังน้อยกว่าคนที่ตายไปแล้วอีกเมื่อทุกบ้านต่างก็ตอบอย่างนี้นั้นนางจึงเข้าใจว่าความตายนั้นเป็นอย่างไรและคนที่ตายก็มิใช่ว่าจะตายเฉพาะลูกของเธอเท่านั้นทุกคนเกิดมาก็ต้องตายเหมือนกันหมดนางจึงวางร่างลูกน้อยไว้ในป่าแล้วกลับไปกราบทูลพระบรมศาสดาว่าไม่สามารถจะหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านเรือนที่ไม่เคยมีคนตายได้พระพุทธองค์ได้สดับคำกราบทูลของนางแล้วตรัสว่าโคตมีเธอเข้าใจว่าลูกของเธอเท่านั้นหรือที่ตายอันความตายนั้นเป็นของธรรมดาที่มีคู่กับสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกเพราะว่ามัจจุราชย่อมฉุดฆ่าสัตว์ทั้งหมดของผู้มีอัธยาศัยเต็มเปี่ยมไปด้วยกิเลสตัณหาให้ลงไปในมหาสมุทรคืออบายภูมิอันเป็นเสมือนว่าห้องน้ำใหญ่ฉะนั้น
นางได้ฟังพระดำรัสของพระบรมศาสดาจบลงก็ได้บรรลุอริยผลดำรงอยู่ในพระโสดาบันแล้วกราบทูลขอบรรพชาพระบรมศาสดารับสั่งให้ไปบรรพชาในสำนักของภิกษุณีสงฆ์นั้นนางบวชแล้วได้นามว่ากีสาโคตมีเถรีวันหนึ่งพระเถรีได้ไปทำความสะอาดโรงอุโบสถเห็นแสงประทีปที่จุดอยู่ลุกโผล่ขึ้นแล้วดับลงสลับกันไปนางจึงถือเอาดวงประทีปนั้นเป็นอารมณ์กรรมฐานว่าสัตว์โลกก็เหมือนกับแสงประทีปนี้มีเกิดขึ้นและดับไปแต่พูดถึงพระนิพพานไม่เป็นอย่างนั้นขณะนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ภายในทรงทราบด้วยพระญาณว่านางกำลังยึดเอาเปลวดวงประทีปเป็นอารมณ์กรรมฐานอยู่จึงเข้าไปประทับนั่งตรงหน้าของนางแล้วตรัสว่าอย่างนั้นแหละโคตมีสัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นและดับไปเหมือนเปลวดวงประทีปนี้แต่พูดถึงพระนิพพานแล้วย่อมไม่ปรากฏอย่างนั้นความเป็นอยู่แม้เพียงชั่วขณะเดียวของผู้เห็นพระนิพพานย่อมประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ตั้ง100 ปีของผู้ไม่เห็นพระนิพพานนั้นเมื่อสิ้นสุดพระพุทธดำรัสนางก็ได้บรรลุพระอรหัตผลดำรงตนเป็นพระเถรีผู้เคร่งครัดในการใช้สอยบริหารยินดีเฉพาะผ้าไตรจีวรที่มีสีปอนและเศร้าหมองเที่ยวไปทุกหนทุกแห่งด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงได้ประทานแต่งตั้งพระเถรีนี้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้ทรงจีวรเศร้าหมองสวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นำเรื่องสิ่งมงคลอันเป็นอัศจรรย์ทั้ง7ที่เกิดมาพร้อมหน้าที่อันใหญ่ยิ่งให้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเรียกอีกอย่างว่าสหชาติทั้ง7ค่ะแล้วจะมีอะไรมั่งไปรับฟังกันค่ะก่อนเข้าเรื่องมาฟังความหมายเล็กน้อยของคำว่าสหชาติกันก่อนค่ะสหชาติหมายถึงเกิดพร้อมกันมาจากสหแปลว่าด้วยกันร่วมพร้อมและชาติแปลว่าการเกิดหรือกำเนิดครั้นพระนางสิริมหามายาพระราชมารดาของพระพุทธเจ้าเมื่อใกล้ถึงกำหนดพระประสูติก็เสด็จจากกรุงกบิลพัสไปยังกรุงเทวทหะอันเป็นเมืองต้นตระกูลของพระนางตามธรรมเนียมฝ่ายหญิงจะต้องกลับไปคลอดที่บ้านอบิดามารดาค่ะเมื่อขบวนผ่านมาถึงอุทยานลุมพินีซึ่งตั้งอยู่ระหว่างนครทั้งสองพระนางประชวรพระคันบรรดาข้าราชบริพารก็รีบจัดที่ประสูติถวายภายใต้ต้นสาละใหญ่การเวลานั้นแดดอ่อนดวงตะวันยังไม่ขึ้นตรงศีรษะเป็นวันเพ็ญเดือน6พระจันทร์จักโคจรเต็มดวงในยามเที่ยงคืนชมพูทวีปเริ่มมีฝนอากาศโปร่งต้นไม้ในอุทยานป่าสาละกำลังผลิออกใบอ่อนดอกสาละดอกจำปาป่าดอกอโศกและดอกไม้นานาพันธุ์กำลังเบ่งบานส่งกลิ่นเป็นที่จำเริญใจพระนางสิริมหามายาประทับยืนพระหัตถ์ขวาเหนี่ยวกิ่งสาละพระหัตถ์ซ้ายปล่อยตกประสูติพระโอรสโดยสะดวกในวันเพ็ญเดือน6วันที่พระกุมารประสูตินั้นมีมนุษย์และสัตว์กับสิ่งของซึ่งเป็นสหชาติมงคลบังเกิดร่วมถึง7สิ่งสหชาตินั้นหมายถึงผู้เกิดร่วมด้วย7สหชาติของพระพุทธเจ้าก็คือ 1. พระนางพิมพาค่ะพระนางพิมพาหรือพระนางยโสธราพระราชบุตรีของพระเจ้าสุปพุทธแห่งกรุงเทวทหะและเป็นพระคณิษฐาของพระเทวทัตพระนางเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อพระชนได้16 ปีและเป็นพระมารดาของพระราหุลภายหลังเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดพระประยูรญาติพระนางเข้าไปกอดพระบาทร้องให้รำพึงรำพันดั่งขาดสติอย่างน่าเวทนาพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นผลให้พระนางคลายโศกเศร้าถึงขั้นบรรลุโสดาบันภายหลังพระนางพิมพาออกบวชมีนามว่าพระพัทธกัจจานาเถรีพระยโสธราเถรีบรรลุอรหันต์และนิพพานขณะพระชนมายุ78 ปีหรือ2 ปีก่อนการเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระพุทธเจ้า 2. พระอานนท์ค่ะเป็นเจ้าชายในสากยวงศ์โอรสของพระเจ้าสุโกธนะ
ซึ่งเป็นพระเจ้าอาของเจ้าชายสิทธัตถะท่านออกบวชในพุทธศาสนาและได้รับเลือกเป็นพระอุปัฏฐากประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้าได้รับยกย่องเป็นเอตทัคคะในหลายด้านท่านบรรลุพระอรหันต์หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว3 เดือนเป็นกำลังสำคัญในคราวทำปฐมสังฆายานาท่านดำรงชีวิตสืบมาจนถึงอายุได้120 ปีจึงปรินิพพานในอากาศเหนือแม่น้ำโรฮินีซึ่งเป็นเส้นกั้นแดนระหว่างแคว้นของพระญาติ2 ฝ่ายคือสากยะและโกริยะ4 นายชนะเป็นอำมาตย์คนสนิทและเป็นสารถีของเจ้าชายสิทธัตถะในวังเสด็จออกบรรพชาเมื่อมีพระชนได้29 ปีนายชนะตามเสด็จไปด้วยและนำเครื่องอาภรณ์พร้อมทั้งคำกราบทูลของเจ้าชายสิทธัตถะกลับกรุงกบิลพัสต์ภายหลังนายชนะบวชเป็นภิกษุได้ถือตนว่าเป็นคนใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามาแต่ครั้งเป็นเจ้าชายภิกษุรูปอื่นว่ากล่าวตักเตือนมักไม่ฟังเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วพระชนถูกเหล่าสงฆ์ลงพรหมทัณฑ์คือพร้อมใจกันไม่พูดคุยด้วยปล่อยให้โดดเดี่ยวจากหมู่สงฆ์เป็นเหตุให้พระชนระลึกได้แล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในที่สุด4 อำมาตย์กาลุทายีเป็นมหาดเล็กที่เกิดในตระกูลอำมาตย์แห่งกรุงกบิลพัสต์และเป็นพระสหายสนิทของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์พระเจ้าสุทโธทนะได้ส่งอำมาตย์กาลุทายีไปทูลเชิญพระพุทธเจ้าที่กรุงราชคฤห์ให้เสด็จมากรุงกบิลพัสต์ปรากฏว่าเมื่อท่านได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ฟังพระธรรมเทศนาก็บรรลุพระอรหัตผลทันทีจึงอุปสมบทเป็นภิกษุแต่พระกาลุทายีเถระยังรำลึกเสมอว่าต้องทูลเชิญพระพุทธเจ้าไปโปรดพระประยูรญาติและชาวเมืองที่กรุงกบิลพัสต์จึงทูลเชิญพระพุทธเจ้าพร้อมเหล่าภิกษุให้เสด็จไปจนเป็นผลสำเร็จและได้รับยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในเรื่องผู้นำตระกูลให้เลื่อมใส5 ม้ากันทกะม้าพระที่นั่งของเจ้าชายสิทธัตถะตัวม้ายาวจากคอถึงหาง18 ศอกส่วนสูงก็เหมาะสมกับส่วนยาวมีสีขาวผ่องเหมือนเปลือกหอยสังที่ขาวสะอาดในราตรีที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จหนีออกจากพระราชวังเพื่อเสด็จออกบรรพชาการเดินทางครั้งนี้มีนายชนะเกาะหางม้ากันทกะไปด้วยม้ากันทกะเดินทางถึงแม่น้ำอโนมาใช้เวลาเที่ยงคืนถึงเช้าระยะทาง30 โยชน์ประมาณ180 กิโลเมตรกระโดดครั้งเดียวก็ข้ามแม่น้ำอโนมาเมื่อข้ามฝั่งแม่น้ำแล้วเจ้าชายสิทธัตถะจึงรับสั่งว่ากันทกะเจ้าจงกลับไปยังเมืองกบิลพัสต์ม้ากันทกะจึงเหลียวมองไปทางเจ้าชายสิทธัตถะพอเจ้าชายรับสายตาไปม้าก็ถึงแก่ความตายเนื่องจากเสียใจและได้ไปเกิดอยู่ในดาวดึงมีชื่อว่ากันทกเทวบุตร6 ต้นมหาโพธิ์เจ้าชายสิทธัตถะขณะที่มีพระชนมายุได้35 ปีทรงบำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในวันเพ็ญเดือน6ใต้ต้นโพสีมหาโพธิ์ภายในป่าสาลใกล้แม่น้ำเนรัญชราตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแคว้นมคธปัจจุบันคือตำบลพุทธคยาแขวงเมืองอุรุเวลาเสนานิคมของรัฐพิหารต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่1เกิดพร้อมกับเจ้าชายสิทธัตถะมีอายุ305 ปีต้นโพตรัสรู้ต้นที่2มีอายุ891 ปีต้นที่3มีอายุ 1,227 ปีต้นโพตรัสรู้ปัจจุบันเป็นหน่อที่4ปลูกราวพุทธศักราช 2434 7 ขุมทรัพย์ทั้ง4ขุมทรัพย์ทั้ง4หรือนิธิกุมพีคือขุมทอง4ขุมได้แก่ขุมทองสังคนิธีขุมทองเอลนิธีขุมทองอุบลนิธีขุมทองปุณธริกนิธีเป็นขุมทรัพย์ที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับผู้มีบารมีเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีบุญญาธิการขุมทรัพย์ทั้ง4หรือนิธิกุมพีได้บังเกิดขึ้นที่มุมกำแพงพระนครทั้ง4ด้านในวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติเพื่อให้เจ้าชายสิทธัตถะใช้หากพระองค์ประสงค์จะเป็นพระจักรพรรดิ
แต่เจ้าชายเลือกสละขุมทรัพย์ทั้งหมดแล้วออกบวชเพื่อบรรลุในพระสัมมาสัมโพธิญาณเลข 7 จึงเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ของชาวอินเดียจากอิทธิพลพุทธศาสนาซึ่งครั้งหนึ่งเคยแพร่หลายมาก่อนเสื่อมความนิยมเพราะลัทธิฮินดูอันแข็งแกร่งในอินเดียเองกระนั้นความศักดิ์สิทธิ์ของเลข 7 ยังแพร่ไปถึงจีนและญี่ปุ่นพร้อมการไปถึงของศาสนาพุทธโดยเฉพาะญี่ปุ่นที่ถือเอาเลข 7 ว่าเป็นเลขมงคลสูงสุดเลยทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้แสงธรรมนำใจเล่าเรื่องนำเรื่องนางอุตราสุดยอดภรรยาที่ยอมจ้างหญิงคณิกามาบำเรอสามีเพื่อจะได้รักษาศีลอุโบสถและเพราะอะไรหญิงคณิกาถึงมาอาฆาตเธอด้วยวิธีที่โหดร้ายเธอจะลอดเนื้อมือหญิงคณิกานี้ได้หรือไม่พระพุทธเจ้าจะทรงสอนทำอะไรไปรับฟังกันค่ะเมื่อปุณณเศรษฐีได้เป็นเศรษฐีฉับพลันลูกสาวก็เป็นที่หมายปองสุมาณะเศรษฐีทวงบุญคุณบีบให้นางอุตราแต่งงานกับลูกชายตนครั้งสมัยพุทธกาลเมื่อปุณณเศรษฐีสร้างเรือนใหม่แล้วนั้นเรือนหลังนี้ก็เปิดต้อนรับภิกษุภิกษุณีคนในครอบครัวมีศรัทธาทำทานมีศีลมีธรรมเป็นนิจบุตรสาวคือนางอุตราก็เป็นที่ต้องการของตระกูลใหญ่ต่างต้องการได้นางมาเป็นบุตรสะใภ้เพื่อเกี่ยวความสัมพันธ์เป็นญาติกับปุณณเศรษฐีสุมาณะเศรษฐีตัดสินใจเจรจาสู่ขอนางอุตราให้กับบุตรชายของตนเมื่อปุณณเศรษฐีตอบปฏิเสธสุมาณะเศรษฐีก็พูดทวงบุญคุณว่าท่านปุณณะตลอดหลายปีที่ผ่านมาท่านอาศัยครอบครัวของเราเลี้ยงชีพทั้งการงานและที่อยู่อาศัยแม้แต่ที่นาที่ท่านไปไถแล้วเกิดเป็นทองคำนั้นก็เป็นที่นาของเราจงยกธิดาให้บุตรชายของเราเถิดมิตรภาพของพวกเราจะได้ยาวนานขึ้นอีกแต่ปุณณเศรษฐีก็ยังปฏิเสธด้วยการกล่าวว่าบุตรชายของท่านสุมาณะเป็นมิจฉาทิฐิถ้าแต่งไปแล้วนางอาจไม่ได้ทำบุญลูกของเราอยู่ห่างจากพระรัตนตรัยไม่ได้ผมไม่อาจให้แต่งงานกับลูกชายท่านได้ข่าวที่ปุณณเศรษฐีไม่ยกนางอุตราให้กับบุตรชายของสุมาณะเศรษฐีได้แพร่กระจายไปพวกเศรษฐีและคหบดีชาวราชคฤห์ที่สนิทสนมกับสุมาณะเศรษฐีต่างพากันมาขอร้องวิงวอนให้ปุณณเศรษฐีเห็นแก่ไมตรีอันยาวนานอย่าทำลายไมตรีเลยปุณณเศรษฐีพูดคุยกับนางอุตราผู้เป็นธิดาแล้วบุตรสาวยินยอมสุมาณะเศรษฐีจึงจัดพิธีสู่ขอและรับนางไปสู่ตระกูลในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะนับแต่แต่งงานเข้าสู่ตระกูลสามีนางอุตรามิได้มีโอกาสประพฤติกุศลอย่างเดิมเลยไม่ได้เข้าไปบำรุงภิกษุภิกษุณีทั้งไม่ได้โอกาสนิมนต์พวกท่านมาในเรือนเลยนับจากวันเข้าพรรษาเป็นต้นมานางไม่ได้ถวายทานหรือฟังธรรมเลยตลอด2 เดือนครึ่งเหลือเวลาอีกเพียงครึ่งเดือนก็จะถึงวันออกพรรษานางอุตราถูกขังไว้แต่ในเรือนเมื่อสามีรู้ว่าจะไปบำรุงภิกษุภิกษุณีนางจึงตัดสินใจส่งข่าวไปหาปุณณเศรษฐีผู้เป็นบิดาว่าเหตุใดพ่อจึงให้พวกเขาจับลูกมาขังไว้แต่ในเรือนพ่อทำอย่างนี้สู้ทำให้ลูกเสียโฉมหรือให้ไปเป็นนางทาสีคนพวกอื่นเสียยังดีกว่าการที่มาอยู่ในตระกูลมิจฉาทิฐิไม่ประเสริฐเลยตั้งแต่ลูกมาอยู่ในสกุลนี้ลูกยังไม่เคยได้ทำบุญกุศลไม่ได้พบภิกษุภิกษุณีเลยปุณณเศรษฐีได้ข่าวแล้วเสียใจครุ่นคิดหาทางออกให้แก่บุตรสาวแล้วตัดสินใจส่งคนนำเงิน 15,000 กหาปณะไปให้ลูกพร้อมจดหมายสั่งว่าลูกรักในนครนี้มีหญิงคณิกาหญิงงามเมืองโสเพณีชื่อสิริมาอยู่เจ้าจงให้คนไปเชิญมาเจรจาให้นางรับเป็นนางบำเรอสามีของเจ้าโดยจ่ายให้นาง 15,000 กหาปณะให้บำเรอ15 วันระหว่างนี้ตัวลูกก็จงทำบุญต่างๆตามสบายนางอุตราให้คนไปเชิญนางสิริมาพูดคุยนางสิริมาตอบตกลงแล้วจึงพาไปพบสามีและให้เหตุผลว่า
หญิงคนนี้จะเป็นหญิงบำเรอของท่านตลอด15 วันส่วนดิฉันจะขออนุญาตถวายทานฟังธรรมตลอด15 วันขอได้โปรดอนุญาตให้ดิฉันทำบุญกับพระผู้เป็นเจ้าที่ดิฉันเคารพนับถือได้ตามสะดวกด้วยสามีเห็นรูปโฉมนางสิริมาแล้วเกิดความเสน่หามากตอบตกลงตามคำของภรรยานางอุตราผู้เป็นภรรยายินยอมอนุญาตด้วยความเต็มใจวันรุ่งขึ้นนางอุตราก็ทูลเชิญพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ให้เสด็จมาจากพระเวฬุวันมหาวิหารเพื่อรับมหาทานในเรือนหลังนี้ตลอด15 วันพระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์แล้วนางมีจิตปิติโสมนัสว่าเราจะได้อุปัฏฐากพระศาสดาจะได้ฟังธรรมติดต่อกันไปจนถึงวันมหาปวารณากลับถึงเรือนแล้วนางดำเนินการจัดแจงโรงครัวเตรียมเสบียงและไทยธรรมต่างๆให้เพียงพอกับการทำบุญ15 วันนับแต่วันรุ่งขึ้นเรื่อยไปจนถึงวันขึ้น14 ค่ำรวม14 วันนางก็ได้กระทำบุญต่างๆเหล่านั้นแต่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ฝ่ายสามีก็เพลิดเพลินการอภิรมย์กับนางสิริมาบ่ายของวันขึ้น14 ค่ำนั้นนางอุตรายังคงสั่งการคนงานให้ทำกิจต่างๆเช่นหุงต้มนึ่งผัดเพื่อให้พร้อมถวายทานในวันขึ้น15 ค่ำเดือน11อันเป็นวันออกพรรษาและวันมหาปวารณาฝ่ายสามีคิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันมหาปวารณาของคนที่นับถือพระพุทธเจ้ามีอันธพาลของเราเที่ยวทำอะไรอยู่ที่ไหนนะแล้วเดินไปที่หน้าต่างมองไปที่โรงครัวก็เห็นนางอุตรามีผ้านุ่งห่มเปรอะเปื้อนขมุกขมอมวุ่นอยู่กับกิจต่างๆจึงคิดว่านางอันธพาลมีเงินมากมายแต่กลับเลือกจะทำอะไรโง่ๆเพื่ออุปัฏฐากพวกสมณะโลนแทนที่จะเที่ยวไปในที่ต่างๆดูชมสิ่งที่สวยงามเมื่อคิดถึงตอนนี้แล้วเขาก็เดินหัวเราะกลับไปห้องนอนความเป็นไปของเขาตกอยู่ในสายตาของนางสิริมาผู้แอบดูอยู่นางเกิดความหึงหวงว่าเรามีความสุขดีที่ได้มาอยู่ในเรือนแห่งนี้เขาก็รักเราดีเราก็มีใจรักใคร่เขาวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่นางอุตราว่าจ้างเรามาบำเรอเขาก็คงคิดถึงเมียจึงมาแอบดูด้วยความรักและห่วงใยน่าเสียดายความสุขถ้าเราต้องออกจากเรือนนี้ไปมีทางเดียวเราต้องทำให้นางเสียโฉมหรือไม่ก็ตายไปเราก็จะได้อยู่ในฐานะภรรยาของเขาได้เป็นใหญ่ในเรือนนี้แท้จริงนางสิริมาเดินออกจากเรือนมุ่งเข้าไปในโรงครัวโดยที่นางอุตราไม่ทันระวังตัวนางสิริมาก็หยิบทัพพีตักน้ำมันที่เดือดพล่านในกระทะทอดขนมขึ้นเดินเข้าไปใกล้ๆนางอุตราเหลือบเห็นเข้าพอดีรู้ความประสงค์ร้ายจึงแผ่เมตตาให้นางสิริมาว่าสหายหญิงของเรามีอุปการะแก่เรามากเพราะนางแท้ๆเราจึงได้ถวายทานและฟังธรรมจักรวาลก็แคบเกินไปพรหมโลกก็ต่ำเกินไปนางมีคุณใหญ่แก่เรามากถ้าเราโกรธนางน้ำมันก็จงลวกตัวเถิดถ้าเราไม่มีความโกรธน้ำมันร้อนก็อย่าลวกเราเลยทันทีที่คิดจบนางสิริมาก็เข้าถึงตัวพลิกทัพพีเทน้ำมันราดลงบนศีรษะนางอุตราน้ำมันร้อนกลับเป็นเสมือนน้ำเย็นนางอุตรายังมีกิริยาปกติไม่ร้อนไม่ทุรนทุรายนางสิริมาคิดว่าน้ำมันคงหายร้อนจึงรีบเดินไปตักใหม่คราวนี้พวกนางทาสีตั้งหลักได้แล้วถือไม้ชี้หน้าว่าหยุดนะนางตัวร้ายจงทิ้งทัพพีลงเดี๋ยวนี้เลยเลิกคิดทำอันตรายแม่ของพวกเราถ้าไม่หยุดพวกเราจะรุมตีเจ้าให้ตายนางสิริมาเกิดความหวาดกลัวทิ้งทัพพีน้ำมันลงพื้นพวกนางทาสีก็กรูเข้าไปทำร้ายนางทันทีตบตีทุบถีบจนนางล้มกองกับพื้นนางอุตราร้องห้ามแล้วพวกทาสีก็ยังไม่ฟังในที่สุดนางจึงตัดสินใจเข้าไปยืนคร่อมร่างนางสิริมาไว้นางทาสีทุกคนจึงได้หยุดถอยออกไปนางอุตราก้าวออกมายืนดูนางสิริมาเห็นสภาพสะบักสะบอมจึงกล่าวว่าเหตุใดเจ้าทำกรรมหนักเช่นนี้เล่านางสิริมานิ่งนางอุตราสั่งให้นางทาสีอุ้มร่างวางบนเตียงให้ปฐมพยาบาล
ทำความสะอาดบาดแผลเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่และกล่าวโอวาทไปพลางนางสิริมารู้สำนึกว่าทำความผิดครั้งใหญ่เพราะความหึงหวงทั้งที่เป็นเพียงคนนอกเรือนคิดว่าถ้านางอุตราไม่ห้ามปรามป่านนี้พวกทาสีคงรุมทำร้ายเราจนตายแน่เราช่างผิดมหันต์เราต้องขอโทษนางตอนนี้แหละไม่อย่างนั้นศีรษะเราจะแตกออกเป็น7 เสียงแน่คิดดังนั้นแล้วจึงหมอบกราบลงที่เท้านางอุตรากล่าวขอโทษว่าแม่เจ้าแม่จงยกโทษให้แก่ดิฉันด้วยเถิดนางอุตรากล่าวว่าสิริมาเอ๋ยตัวเราเป็นลูกที่มีพ่อถ้าพ่อเรายกโทษให้เราก็จะยกโทษให้นางสิริมาถามต่อว่าแม่อุตราถ้าอย่างนั้นดิฉันจะไปขอขมาต่อท่านปุณเศรษฐีบิดาของท่านในวันนี้แหละนางอุตราตอบปุณเศรษฐีเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของเราในสังสารวัฏแต่ถ้าพ่อบังเกิดเกล้าที่นำเราออกจากวัฏยกโทษให้เราก็จะยกโทษให้นางสิริมาถามแล้วใครเล่าเป็นบิดาบังเกิดเกล้านำออกจากวัฏของแม่เจ้านางอุตราตอบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านางสิริมาจึงตอบไปว่าแต่ดิฉันไม่มีความคุ้นเคยกับพระองค์เลยจะขอให้ยกโทษได้อย่างไรนางอุตราตอบเราจะเป็นภาระให้เองพรุ่งนี้พระศาสดาจะเสด็จนำหมู่ภิกษุสงฆ์มายังที่นี่มีการจัดเตรียมโรงครัวไว้พร้อมสับตัวเธอจงนำสิ่งของที่ควรทำสักการะมาเข้าเฝ้าพร้อมกับเราแล้วท่านก็จงกราบทูลขอขมาโทษเถิดนางสิริมารับคำแล้วกลับไปยังเรือนตนเองสำนักหญิงคณิกาสั่งหญิงบริวาร500 คนให้ช่วยกันเตรียมของฉันของเคี้ยวต่างๆและเครื่องไทยธรรมที่สมควรแก่สมณะไว้ให้พร้อมสับรุ่งเช้านางก็สั่งให้คนช่วยกันนำวัตถุสิ่งของเหล่านั้นมายังเรือนของนางอุตราพระพุทธเจ้าเสด็จมาพร้อมภิกษุสงฆ์ประทับนั่งยังที่จัดไว้นางอุตราเริ่มนำข้าวเป็นต้นใส่ลงในบาตรพระศาสดาและภิกษุสงฆ์จนครบแต่นางสิริมาถือภาชนะข้าวอยู่ไม่กล้าจะเข้าไปถวายนางอุตราจึงรับสิ่งของเหล่านั้นถวายแทนพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์เสร็จภัตกิจแล้วนั้นนางสิริมาพร้อมด้วยบริวารเข้ามาหมอบกราบลงเบื้องพระบาทพระพุทธเจ้าตรัสถามว่าพวกท่านมีความผิดอะไรหรือนางสิริมาได้กราบทูลความผิดของตนและความดีที่นางอุตรามีคุณธรรมน้ำมันร้อนไม่อาจทำอันตรายนางได้อีกทั้งนางยังมีความกรุณาห้ามปรามมิให้พวกทาสีทำร้ายเมื่อหม่อมฉันกราบขอโทษนางก็กล่าวว่าถ้าบิดาบังเกิดเกล้าผู้นำออกจากวัฏฏะคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกโทษให้นางก็จะยกโทษให้พระพุทธเจ้าตรัสถามนางอุตราว่าเรื่องเป็นอย่างที่สิริมาเล่าหรือนางอุตรารับว่าเป็นอย่างนั้นพระศาสดาตรัสถามถึงความคิดเมตตาที่เกิดขึ้นขณะจะถูกนางสิริมาราดด้วยน้ำมันร้อนนั้นว่าคิดอย่างไรนางก็ทูลถึงความคิดที่ว่านางสิริมามีคุณใหญ่เป็นผู้ที่ทำให้ตนเองมีโอกาสได้ทำบุญพระพุทธเจ้าตรัสอนุโมทนาว่าดีแล้วอุตราการชนะความโกรธเป็นสิ่งสมควรการจะเอาชนะคนขี้โกรธก็ต้องไม่โกรธตอบเจอคนด่าบริพาทก็พึงชนะด้วยการไม่ด่าไม่บริพาทตอบเจอคนตระหนี่จัดก็พึงชนะด้วยการให้เจอคนพูดเท็จก็พึงชนะด้วยคำจริง